ครับผมมาถ่ายงานนะครับ เฮ้ยออกซ้ายเหรอไม่บอกออกซ้ายใช่ไหม มาออกงาน อันนี้ถนนพระรามที่9ผมวิ่งอยู่ แต่ข้างบนเป็นถนนใหม่นะครับ เป็นถนน M81 ไปเข้าสู่ภาคใต้นะครับ ไปละเอกชัยบ้านแพ้วนะครับ ตอนนี้โครงการก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยละ 80% 70% นะครับ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยละ 70% แล้วนะครับ โครงการเนี่ย เห็นสะพานสวยๆไหมครับก็เห็นนะสะพานสวยๆครับคนนี่นะครับสะพานนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคาดว่าอนาคตจะเสร็จมีปู่พญานาคได้พ่อปู่พญานาคนะครับมีปู่พญานาคด้วยสวยไหมพ่อดีไหม ออกแบบ นี่ไงอันนี้เราวิ่งขนาดนี้เราวิ่งถนนพระราม9ข้างล่างก็ เป็นหนอนมัน ข้างหน้าก็อีกเลนหนึ่งไปอีกสะพานนึงก็พระราม9เหมือนกัน แต่เป็นสะพานใหม่นะครับ สะพานเสาคู่แฝด เขาสู้แฝดนะครับ เสา เขาสู้แฝดเหรอ คู่เสาคู่ เขาคู่แฝดนะ ธร ค ร รั ม บ ดาอันเก่าเป็นเสาเดียว เขาเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เสาคู่ เดี๋ยวโครงการ 70-80% อยู่นะครับนี่ปู่ศรีสุโธมีปู่อยู่นะครับ ปู่พญานาคข้างบนคือพุทธสารีริกธาตุนะครับ อยู่ข้างบนเลย แต่เราไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปได้ นี่ก็ลงสำหรับที่ใครจะมาได้นะครับ เส้นนี้เท่านั้นนะครับ ไม่พลาดเลย เส้นนี้นะครับ อนาคตจะเสร็จ 800 เมตรออกทางสายไปยังทางพิเศษ4 เส้นใหม่จะเสร็จ พระราม9แจ้งวัฒนะ เส้นใหม่จะเสร็จนะครับ จะบังไว้เนี่ย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับอันนี้ผมจะขึ้นละ ว่ามันจะบีบแต่มาเข้ามายังไงคิดว่า นึงนะครับ นี่ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางใหม่สำหรับที่ใครขึ้นทางนี้ อนาคตเลยนะครับ อนาคต นี่นะครับ ก็คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยละ ต้นดูดิทำไม่สวย อะไรอ่ะ เนี่ย อ๋อ สวยเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จสม อ บู อ ร ก ณ์เป็น ทาง ที่ ซ้าย เรียบ ไป ร้อ ยั ย งทางพิเศษสีรัฐ เส้นบางโครนะครับ เส้นบางโค เนี่ยออกมาตรงนี้ บางโค